ช่วงสอนทำอาหารเมนูที่จะสอนในวันนี้นะฮะถ้าบอกชื่อเมนูก็คือต้มยำแต่เวลาที่บอกต้มยำมาจริงๆท่านผู้ชมบอกธรรมดาจะมาสอนทำไมเชื่อผมช่วยดูให้จบเมนูนี้ก่อนเชื่อผมเลยเพราะว่าต้มยำร้านนี้แตกต่างจริงๆแล้วมันมีสูตรมันมีเคล็ดลับที่จะเอามาบอกได้จริงๆมันเป็นต้มยำน้ำข้นเวลาคนเขาทำต้มยำน้ำข้นเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้ทราบร้านนี้ชื่อร้านกาลาดแซ่บอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล 5 ซอย 51 คนที่จะทำเนี่ยมันได้สูตรลึกลับมาได้สูตรมาจริงๆอย่าบอกนะว่าต้มยำผีบอกเฮ้ยคุณนี่เป็นต้มทำไมอ่ะกลัวอย่ากลัวหนูเชื่ออาจารย์หนูหนาวหนูไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าใครๆก็กลัวหนูใช่ใครๆก็กลัวหนูหนูสบายใจได้นะต้มยำนี้เป็นต้มยำซึ่งเป็นสูตรลึกลับของเขาเลยแต่ลึกลับขนาดไหนยังไงก็ตามขอเชิญพบกับคุณพานุวิทย์เจริญรุ่งเรืองจากร้านกาลาดแซ่บครับสวัสดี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 ครับคุณพานุวิทย์ร้านอยู่ตรงไหนกาลาดแซ่บร้านอยู่ตั้งอยู่ถนนสุขาภิบาล 5 ครับหรือว่าที่หลายๆคนจะรู้จักในนามถนนอเงินครับผมอยู่ระหว่างโชว์รูมโตโยต้ากับฮอนด้าสุขาภิบาล 5 ซอย 51แล้วผมจะซื้ออะไรดีโตโยต้าไม่ใช่เขาเลยไปกินร้านนี้ร้านก็อยู่ตรงกลางไปกินอาหารนะอยู่ที่ซอย51ใช่ครับอยู่หน้า51เลยอยู่ปากซอยเลยถนนใหญ่เลยวันนี้สิ่งที่จะมาสอนกันนะท่านผู้ชมครับเป็นต้มยำแต่ว่าเป็นต้มยำที่เรียกว่าเข้มข้นกว่าธรรมดามากเพราะว่าเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นมันจะทำอย่างไรและสูตรได้มาจากไหนเอางี้สูตรจากคุณแม่ครับสูตรจากคุณแม่คือในส่วนของพริกเผาเนี่ยปกติเราก็จะมีสำเร็จขายอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่คุณแม่เขาได้สูตรมานะครับก็เราจะใช้น้ำมันจากเจียวจากมันกุ้งนี่ซึ่งเป็นสูตรพิเศษจะพิเศษขนาดไหนอย่างไรนะครับเราชมพร้อมๆกันเลยครับนี่คือที่ร้านนะครับท่านผู้ชมว่าร้านน่านั่งมากนะครับแล้วก็เขาก็ทำงานแบบนี้นี่ทั้งหมดเลยนะเครื่องปรุงครับผมเริ่มต้นจากการเราก็ต้องมานั่งแกะกุ้งก่อนนะครับเราจะใช้กุ้งขาวไซส์ใหญ่กุ้งขาวไซส์ใหญ่แล้วก็แยกส่วนของหัวไว้นะครับตอนนี้เราก็มีดำเนินการผ่าเอาขี้ออกใช่ครับเอาขี้เอาไส้ออกแยกส่วนหัวกับตัวไว้ครับส่วนหัวตัวนี้นี่ครับเรามาตั้งน้ำมันนะครับน้ำมันอะไรน้ำมันพืชน้ำมันพืชแล้วเอาหัวกุ้งนะครับที่เราแยกเอาไว้เนี่ยลงมาเจียวเพื่อเราจะได้น้ำมันจากหัวกุ้งมานี่ท่านผู้ชมดูไว้เลยนะอันนี้ไม่มีเห็นที่ไหนนะเขาจะเจียวน้ำมันหัวกุ้งพูดง่ายๆเอามันกุ้งมาให้ได้ใช่ไหมแล้วมันจะมีกลิ่นหอมแล้วมันจะมีกลิ่นหอมประหลาดของมันเลยของมันกุ้งแบบกุ้งอ่ะแบบมันกุ้งนี่น้ำมันแล้วเราก็แยกเอาไว้ครับผมเก็บไว้ก่อนใช่ครับพักไว้คราวนี้เรามาทำพริกส่วนของพริกเผาครับนะครับเราจะใช้พริกเม็ดใหญ่นะครับเข้ามาคั่วจนได้ที่เราแยกเอาไว้นะครับแล้วก็มาใช้เป็นพริกเม็ดเล็กนะครับตัวนี้เป็นตัวส่งของความเผ็ดนะครับแต่ที่นี่คั่วเองนะฮะเอาสดๆร้อนๆอย่างนี้ความอร่อยมันอยู่ที่กลิ่นของพริกฮะใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอามาคั่วกันอย่างนี้พักไว้ครับผมคราวนี้ใช้กระเทียมกรีดเล็กครับคั่วอีกทีครับนี่กระเทียมก็เอามาคั่วไม่น่าเชื่อเลยนะครับที่เราก็พักไว้เหมือนเดิมนี่นะครับแล้วคราวนี้หอมแดงครับผมเอามาคั่วเองโอ้นี่ไม่บอกผมก็รู้เลยฮะถ้าอย่างนี้ท่าทางจะบ้าคั่วแล้วนะฮะเอามาคั่วเอาไว้อีกพักไว้ก่อนแล้วก็ข่าครับเอามาคั่วอีกอันนี้เป็นตัวของพริกเผาครับผมนี่เขาทำน้ำพริกเผาไงท่านผู้ชมแต่เขาเอามาคั่วแล้วเขาทำสดๆได้ทั้งหมดเรียบร้อยเอาไปปั่นรวมกันครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าสำคัญที่สุดมันต้องสดนะต้องทำเดี๋ยวนะไม่ใช่เอาพริกแห้งๆจากไหนมาก็ไม่รู้ตัวนี้เราทำวันต่อวันอยู่แล้วนี่ต้องทำวันต่อวันออกมาเป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็เริ่มของขั้นตอนการใช้เครื่องปรุงตอนนี้เราจะเริ่มลวกเห็ดฟางใช่ครับใช่เราลวกเห็ดฟางพอสะดุ้งเราก็ยกขึ้นนะครับลวกกุ้งสะดุ้งครับใช่ครับเราก็ยกขึ้นใช่ครับทีนี้พอเรายกกุ้งเสร็จเนี่ยเราจะเอามาน็อกน้ำเย็นมันจะได้กรอบใช่ครับปลาหมึกเอาไปลวกพอสะดุ้งเหมือนกันใช่ครับแล้วก็น็อกเหมือนกันใช่ครับอันนี้ชกกี่ทีน็อกหมดเลยนะในส่วนปลากระพงครับผมปลากระพงใช่ครับก็พอสะดุ้งแล้วพอสะดุ้งมันมาได้ที่เราอัปเปอร์คัตน็อกเลยนี่ครับผมตอนนี้เราจะเริ่มในขั้นตอนของการทำน้ำพริกเผาแล้วครับเราเอาที่พริกที่เราได้มาปั่นเนี่ยเรามาคั่วซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มให้มันมีกลิ่นหอมละมุนขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเราเอาน้ำมันที่เราเจียวน้ำมันกุ้งไว้เนี่ยเมื่อกี้ใช่ครับครับผมเข้ามาใส่ลงไปใช่ครับผัดลงไปครับผมจนงวดผัดจนงวดเลยใช่ครับแล้ววันนี้ออกอะไรล่ะครับไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่จนงวดนะเสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิครับผมหัวกะทิสดใช่ครับหัวกะทิสดครับ
ไม่ใช่นมนะครับท่านผู้ชมหัวกะทิแท้ๆหัวกะทิสดเอาไปผัดครับผมเราจะลวนจนเป็นลักษณะเหมือนน้ำมันขี้โลครับผมนี่หลังจากนั้นเราเติมน้ำมันกุ้งไปทีหนึ่งใช่ครับเพื่อเพิ่มความเงาความสวยของตัวต้มยำนี่ครับผมทีหลังเห็นไหมฮะใช่ครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนมันเยอะมากนะครับต่อไปเราก็ใส่ตัวน้ำสต๊อกอะไรไก่ใช่ไหมใช้ไก่ครับน้ำสต๊อกไก่ใส่ลงไปครับมันจะกลายเป็นต้มยำแล้วท่านผู้ชมมันจะเริ่มแล้วมันจะต้มยำน้ำข้นแล้วครับผมนะครับด้วยใบมะกรูดครับผมใบมะกรูดฉีกใช่ครับนะครับตามด้วยตะไคร้ครับแน่นอนตะไคร้แล้วก็ข่านะครับใส่ลงไปยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับมันถึงเอาให้ถึงแล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับหอมแดงแล้วก็เป็นพริกขี้หนูครับผมพริกขี้หนูโอ้โหร้านนี้ใส่ไม่บรรยะนะฮะส่วนตัวพริกหนูสวนตัวนี้เราจะใช้ตำนะครับตำด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ตำด้วยใช่ครับแล้วก็ปรุงรสด้วยปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บแน่นอนไม่ได้นะครับเราจะไม่ใช้น้ำตาลเพราะว่ามันจะหวานแหลมเกินไปจะไม่ใช้น้ำตาลไม่ใช้น้ำตาลดีกว่าเอาจนเดือดใช่ครับพอเดือดเสร็จแล้วได้ที่แล้วเราก็เอาวัตถุดิบทั้งหลายใช่ครับลงเข้าไปที่สะดุ้งที่โดนน็อกมาเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปใช่ครับนะครับนี่ครับนี่แล้วก็อีกครั้งหนึ่งพอเดือดปั๊บเดือดแล้วรอจนเดือดพอมันเดือดได้ที่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นถูกต้องครับยกขึ้นมาต้มยำทะเลน้ำข้นครับยังไม่จบนะครับตอนนี้เราจะตั้งแต่ขั้นตอนมาเรายังไม่ใส่น้ำมะนาวเราจะใส่ทีหลังเพื่อให้ยังคงกลิ่นของมะนาวไว้นะครับแล้วก็ตัดความขมนะครับผมเติมด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็พริกแห้งโรยเพื่อความสวยงามโอ้โหก็เป็นอันเสร็จสิ้นก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นครับครับผมนี่นะโอ้โหท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นไงฮะเหนื่อยใจไหมฮะอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อนแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะผมว่าไม่มีอะไรต้องถามเลยถ้าสำหรับผมนะผมว่าขั้นตอนที่บอกชัดเจนมากทุกอย่างชัดเจนแบบชัดจริงๆเลยรับประทานต้มยำแบบนี้เนี่ยถ้าจะให้อร่อยนี่ก็แนะนำว่าให้ทานกับไข่เจียวข้าวนะร้อนๆไข่เจียวแล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นเนี่ยวัตถุดิบทั้งหลายที่เอามานะครับท่านผู้ชมยิ่งสดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับอันนี้พอดีผมได้เกร็ดมาจากลูกค้าที่มาทานลูกค้าเป็นปลาเหรอครับหรือว่าเห็นไหมคุณไปเข้าทางตัวเองคุณไปบอกได้เกร็ดมาส่วนใหญ่ก็ทางสถานีฮะช่วยเพิ่มเวลาอีกครึ่งชั่วโมงสาระกว่าจะจบนี่มันมีมุกเชิญคุณคือส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาทานเนี่ยเขาทานกับไข่เจียวแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยเขาเอาไข่เจียวเข้าไปลงไปในหม้อไฟเลยเขาพลาดเขาไม่พลาดเขาบอกว่ามันอยากให้มันฉ่ำน้ำคุณจะบอกนะคุณจะทำต้มยำไข่เจียวผมก็เลยมีแตกออกมาเป็นต้มยำกาหลาดแล้วใส่ไข่เจียวเข้าไปด้วยเลยทีนี้ครับผมไข่เจียวมันจะฉ่ำน้ำจะชุ่มเลยแล้วมันจะอร่อยขึ้นมาอีกถ้าคนชอบกินกับข้าวนะครับจะมากครับผมเอาเป็นว่าผมขออนุญาตก่อนเลยนะลองดูเลยด้านซ้ายมือเลยครับเชิญนะหมูหม้อนี้ครับคุณผู้ชมหมูหม้อนี้เราทำยุ่งยากอะไรแต่ว่ามันเป็นความละเอียดมันไม่ใช่ความยุ่งยากแต่มันความละเอียดขั้นตอนที่เมื่อสักครู่นี้คุณพานุวิทย์บอกละเอียดสุดๆแล้วถ้าท่านทำตามขั้นตอนนั้นความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับต้มยำน้ำข้นของท่านทันทีแต่อันนี้เป็นต้มยำทะเลหนูจะบอกผู้ชมให้ครับอร่อยยันกลิ่นกลิ่นลอยขึ้นมานี่อร่อยเลยแหละเพราะว่าถ้าท่านคั่วพริกสดๆแบบนั้นยังไงเสียเมื่อพริกมันสดมันมีความหอมของมันแน่นอนอยู่แล้วแล้วความชาญฉลาดของการเอาหัวกุ้งเนี่ยนะไปผัดอย่างนั้นแล้วได้น้ำมันมานะนี่เพิ่งเห็นนะเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ครับพี่กลับมาใกล้ๆหน่อยก็ได้เพิ่งจะรู้ว่าเอาหัวกุ้งมาทอดกับน้ำมันได้นะครับใช่ครับและก็ในช่วงที่ชิมไปใช้หัวกะทิซึ่งหลายๆที่ก็อาจจะใช้อย่างอื่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันแต่อันเนี้ยมันทำให้ความรู้สึกแตกต่างพูดกันตรงๆเลยอย่าไปใช้นมสดคุณผู้ชมครับแล้วขอโทษนะคะนมสดยังไม่อันตรายเท่าขอโทษนะครีมเทียมผงบางร้านตำปากซอยใส่ลงไป1 ช้อนจบเลยนะครับเหมือนกินกาแฟอย่าทำร้ายคนรับประทานนะในถ้วยหนูจะทำร้ายคนรับประทานมากเลยอะไรอ่ะมีไข่เจียวเขาใส่ไข่รู้ไงใส่ไข่เจียวขออนุญาตโทษมันได้เปรี้ยวขึ้นมาหน่อยจากมะนาวจริงๆได้จริงได้อารมณ์จริงอันนี้โอ้โหอันนี้เปรี้ยวจริงๆต้มยำเลยแหละช้อนทะเลทองมากเลยตักมามีแต่ปลาเลยแนะนำนะครับถ้าใครอยากจะทานต้มยำ
อย่าไปมีเงื่อนไข เช่นไม่เผ็ดน้อยเปรี้ยวน้อยต้องไม่มี ใช่ ต้องปล่อยแบบเนี้ย ต้องปล่อยแบบ ไปตาม ปล่อยรสชาติเขาเลย ท่านผู้ชมรสชาติมันจัดจ้านมากจี๊ด ครับ จ๊าด มาก ถ้าจะกินต้มยำแต่ว่าไม่อยากให้เผ็ด ก็ไปกิน กินต้มจืดฮะ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านกะลาแซ่บถนนสุขาภิบาล 5 ซอย อร่อย 51 เป็น มาก อย่างยิ่งอร่อยนะฮะ เออ ของคุณ แปล อก ร่อยเด็ด ด้วย จริง ๆ และต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอด ครับ วันนี้คุณพานุวิทย์นะฮะ ครับผม ตกลงเราจะซื้อ Honda หรือ Toyota ดี ร้านมันอยู่ระหว่าง ร้านเขาอยู่ตรงกลางเลย ไปต้มยำดีกว่าฮะ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ เราทั้ง 5 ลาไปก่อน สวัสดีครับ อร่อยครับ ร้านสุทินโภชนานะครับ จังหวัดหนองคายครับ ถ้ามาจังหวัดหนองคายนะครับ ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อนะฮะ ที่ร้านสุทินโภชนา ถือว่าผิดตัวน้ำซุปเขา โอ้ อะ โห น้ำซุปเด็ดมาก น้ำซุปสุดๆเลย ลูกชิ้นเนื้อเป็นเนื้อจริง ๆ นะครับ ก็แน่นอนครับถ้าเนื้อเป็นหนังก็คงใช้ไม่ได้ ยำหอยแครงกับใบชักครามครับ ยำเนี่ยมันชัดอยู่แล้ว อ่า แต่พอเมื่อมันใส่ใบชะ ใช่ ครามมันสุดยอด มันเพอร์เฟกต์ ตัวหอยมันด้วยความที่มันอ้วนกลมอย่างเงี้ย สดด้วย พอกัดไปแล้วมันเต็มคำมากเลยคุณผู้ชมครับ